ค่ะพบกับปิ่นแล้วนะคะวันนี้ปิ่นก็จะมาเล่นเกม popcorn chef นั่นเองนะคะวันนี้ปิ่นก็จะมาเล่นด่านนี้เลยค่ะด่านรถนะคะเราเลือกเป็นด่านรถนั่นเองเดี๋ยวเราก็มาเล่นกันเลยค่ะมันต้องใส่ให้พอดีนะคะอันนี้มันลุ้นนะคะเราก็เลยไม่ได้นะคะเราต้องใส่ให้พอดีตายแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะจบคลิปกันเท่านี้นะแต่ถ้าใครอยากเล่นเกมนะคะก็โหลดมาได้เลยนะคะชื่อว่าเกม popcorn chef นั่นเองแต่ถ้าอยากเล่นมากมันก็จะเป็นเลเวลนี่เลยค่ะอันนี้นะคะตั้งแต่เริ่มต้นนะคะอันนี้คือเลเวลแรกนะคะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะอันนี้นะคะเลเวล5ค่ะอันนี้ต้องทำเลเวล10นะคะอันนี้เลเวล15ค่ะเลเวล35นะคะเลเวล35แล้วก็เลเวลเท่าไหร่นะเลเวล47นะคะแล้วก็เลเวล50นั่นเองอันนี้นะคะเลเวล75อันนี้เลเวล105ค่ะ140นะคะ180ค่ะใครอยากเล่นก็ไปโหลดกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย